แบรนด์ได้เข้าไปทำแกงตูมี่เรียบร้อยแล้วนะครับแกงตูมี่เชฟกล้าพูดนะแบรนด์เข้าไปทำไม่ได้เชฟพี่ตุ้มกับเชฟมนนะครับทำเหมือนช่วยเฉยโอ้ตอนนี้อยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปกินแกงตูมี่รสเข้มข้นขอชิมซุปอีกตัวหนึงก่อนได้ไหมครับได้นี่คือซุปอะไรครับน้องเอ็มเป็นต้มแซ่บคอซูเม่ซุปครับคือเป็นต้มแซ่บเราจะทำจากเนื้อกำแพงแสนครับอ๋อเนื้อกำแพงแสนโดยเฉพาะเลยเนื้อโดยพิเศษต้มแซ่บมีส่วนผสมอะไรต้มแซ่บมียอดมะขามอ่อนมะขามอ่อนมะขามมาจากไหนเป็นสบูนครับยอดมะขามทำไมเป็นสบูนเป็นชื่อของมะขามเลยครับมะขามมีรสชาติอร่อยซุปที่นี่เขาแบบว่ากลมกล่อมทุกซุปเลยนะครับและอันนี้เนี่ยมันมีความเปรี้ยวนิดๆของยอดมะขามใช่เนื้อที่เราใช้ที่เป็นเนื้อกำแพงแสนครับเนื้อกำแพงแสนเป็นเนื้อที่เลี้ยงพิเศษเลยครับดูแลอย่างดีเลยตามเพื่อกำแพงแสนเนื้อนุ่มครับเนื้อจะมีความพิเศษเลยนุ่มแล้วหอมนะครับต่อไปเป็นอันนี้ก่อนนะครับคั่วกลิ้งไก่ใช่แต่ว่าเขาตัดรสด้วยไข่ลูกเขยนะครับไข่ลูกเขยด้านข้างกับซอสมะขามนะครับอ่ะเราชิมกันเลยดีกว่าทำไมลูกเขยนั่นน่ะสิมันไม่ใช่ลูกสะใภ้ไงเป็นลูกเขยคือแม่ยายนะครับลูกเขยเกณฑ์ต้องเป็นใครแม่ของแฟนไงทำให้เรากินใช่แม่ของภรรยาทำให้คุณต้องกินก็อยากเอาใจคุณคิมเรียกลูกเขยก็เรียกว่านี้ไข่ทำให้ลูกเขยกินเลยนะมั่วมากเลยนะไข่ลูกก็มีพริกไทยด้วยใช่มีแบล็คเปเปอร์เป็นพริกไทยสดไหมมีพริกไทยสดครับพริกแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรายังใส่พริกไทยดำคั่วกลิ้งนี่ก็จะมีสมุนไพรไทยเยอะแยะตอนนี้ผมพูดไม่ผิดอันนี้ไข่ลูกเขยไข่ของลูกเขยไข่ก็ใช่ไอ้พูดไม่ใช่ไอ้พูดผิดอันนี้ไข่ของแม่ยายก็จะอยู่ในไข่ลูกเขยนะก็พูดไม่ชัดผมพูดไม่ชัดคั่วกลิ้งชัดแล้วเก่งมากแล้วในแค่นี้แล้วแล้วก็นี่เนี่ยก็จะมีสมุนไพรไทยเยอะในคั่วกลิ้งก็จะเท่าที่เราจำได้ก็จะมีข่ามีพริกไทยดำใบมะกรูดขมิ้นสีเหลืองของขมิ้นมีกะปิหอมแดงขอบคุณครับเขาต้องกินอันนี้หอมมากต้องกินกับข้าวด้วยต้องขมิ้นขาว เรื่อยๆกระชายครับกระชายกระชายใช่ครับกระชายครับไข่ลูกเขยหอมไม่เผ็ดมากคุณกินได้ไม่กับบางทีนี่กลัวเด็กทำแบบเผ็ดผมร้องไห้ก็มีเหงื่อออกมาแต่กินกับข้าวอร่อยแบบนี้วันนี้ไม่ได้ร้องไห้ใช่กลมกล่อมแล้วหอมสมุนไพรมากๆแล้วพวกกลิ้งที่ดีเนี่ยต้องแห้งที่นี่แห้งมากแห้งแล้วก็ไม่มันด้วยรสชาติดีมากจานต่อไปเราจะเปิดหม้อแกงตูมี่กันแล้วอย่างน้อยนะผมก็ได้ตำพริกแกงไป
ประมาณ 50 ครั้ง ถึงได้แกงตูมิถ้วยนี้มา เรามาชิมแกงตูมิเนี่ยก็อย่างที่เชฟพี่ตุ้มเชฟมนเล่าให้ฟังว่าเป็นแกงที่มีอิทธิพลมาจากมาเลเซียมาลายูอะไรประมาณนี้แล้วก็ชาวจีนฮกเกี้ยนที่ภูเก็ตก็เอามาทำเป็นอาหารแต่ว่าของภูเก็ตดั้งเดิมไปแล้วนะครับ แต่ว่า เชฟ อ๋อไม่ใช่เหรอ พี่ตุ้มอ๋อนิดเดียวเป็นลูกมือ ลูกมื ลู อก มือต้องชิมพี่พีเจตำเก่ง อร่อยที่สุดในโลกนะอร่อยมากอร่อยที่สุด หลายคนเคยได้ยินชื่อแกงตูมิแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะอร่อยหรือเปล่ามันจะยังไงบ้างแนะนำให้มาที่บูไอรัฟเฟนนะครับอร่อยจริงๆแล้วเครื่องแกงพวกโขลกแบบสุดยอดเอาล่ะมาถึงจานนี้เด็ดมากนอกจากกะเพราจะผัดไปกับเครื่องกะเพราแล้วยังมีกะเพรากรอบมาปนด้วยแล้วก็มีพริกไทยดำพริกไทยอ่อนโอ้โหมาถึงของหวานที่สุดยอดน่ารักมาก ไม่เคยเจอจานนี้มาก่อน ครับ นี่คือ พวงชมพูครับ พวงชมพูมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรบ้างที่ประกอบกันอยู่ในจานนี้ จะมีเค้กเกาลัดนะครับ จะท แค่เกาลัดในตะกร้าน้ำตาล ำใช่ครับตะกร้าน้ำตาล กินได้ด้วยะ กินได้ด้วยครับ เท่มาก ครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็พวงชมพูครับจะมีทำมาจากไส้มะพร้าวไส้ด้านจะเป็นมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลปี๊บจากเมืองเพชรครับ ไส้ข้าวเหนียวไส้มะพร้าวเผ็ดนะครับ ใช่ครับแล้วก็น้ำกะทิหอมๆแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนด้วยครับใส่ลงไป โอ้ตายแล้ว แต่งสวยมาก แต่งจานด้วย สุขใจมากแต่ที่ได้กินจานนี้ต้องชิมจากอะไรก่อนดีนะคุณคิดเค้กหรือว่าอะไร พวงชมพูก่อนครับแล้วก็มา ใช่ เค้ก คนที่เราฟ้อง ใช่ครับ ใช่ครับ มีสตรอเบอรี่ของประเทศไทย แล้วก็มีแปะกล้วยครับ หอ แต่ ม กล้วย มากอะหอมมากกะทิอร่อยมาก แอบเอาแปะกล้วยมากินกับกะทิเลยโอ้โหคุ้มค่าเหลือเกินพวงชมพูถ้ามีโอกาสมาสั่งที่หัวเรื่องนี้ต้องสั่งนะครับ ต้องสั่งเลยสั่งว่าพวงชมพูแล้วจะได้อย่างนี้เลยนะ ใช่ครับ ได้อย่างนี้แน่นอน ได้อย่างนี้แน่นอนครับ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับกรีนคิทเช่นเปิดโลกความอร่อยฮะวันนี้มันอร่อยอยู่ที่พัฒนาดูไอเลฟเฟนครับบนพฤหาสน์พระพิทักษ์ชินประชา วันนี้ต้องขอบคุณคุณคิมมากๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องเอ็มมาก ครับ ๆด้วย ผมครั นะ บ ครับ ผมแค่ลืมถาม อ่า เวลาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ต้องมาบอกเอ็มนะ ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้เลยครับ คุณคิมจะเข้าไปบ่น บ่นใช่ ต้องมาบอกเอ็ม จะเข้าไปบ่นในครัวนะครับถ้าใครจะมาที่บูไอเลฟเฟนนี่มายังไงครับน้องเอ็ม มาได้ที่บ้านพระพิทักษ์ชินประชาครับ หรือโทรบุ๊กก่อนล่วงหน้าดีกว่าครับ หา เบอร์โทรนะครับ 076-354-356 ครับ เร็ว จำไม่ได้ อยู่ในหัวแล้ว อีกรอบหนึ่งนะครับ เอา สาม สอบได้ที่หนึ่งอ่ะ 076-354-356 ครับ ครับ แล้วเขามีช่องทางอื่นที่จะเข้ามาดูแอลเฟนได้ไหมครับ มีครับ มีหลายช่องทาง ลองว่ามา ทางwww บัวเลฟเฟนก็ได้ครับ www.elephant.com .com ครับ นะครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ เปิด 2 รอบนะครับ จะมีรอบลันช์แล้วก็ดินเนอร์ ฮะ รอบลันช์11 ครึ่ง เบรกบ่าย 2 ครึ่งครับ ฮะ แล้ว
แล้วก็ดินเนอร์อีกที6:30 ถึง 4:30 ครับลาดออเดอร์ ถ้าใครจะมาจัดงานที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานฟังก์ชันต่างๆนะครับงานแต่งงาน ครับ นะครับหรือว่างานเลี้ยงต้องการพื้นที่ส่วนตัวเรามีด้านล่างแล้วก็ด้านบนด้วย ใช่ครับ แล้วประชุมโต๊ะแชร์ ครั อั บ นนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่อยากมาเรียนทำอาหารไทยคุกกิ้งคลาสของ Blue Elephant สุดยอดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชฟหรือว่าจะเป็นห้องอุปกรณ์ที่ใช้นี่สุดยอดมากๆครับวันนี้สุดยอดมากครับอีกครั้งหนึ่งกับ Blue Elephant บนเครื่องหาพระพิทักษ์ชิมประชานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อีกอย่างหนึ่งแอบเข้าไปในครัว แล้วก็ค้นพบว่าที่นี่เขามีปิ่นโตบูแอลเฟนด้วย นี่เลยแบบได้อารมณ์มากได้อารมณ์ปิ่นโตสมัยเราเป็นเด็กนักเรียนมาก นี่ยำทะเล แล้วก็พะแนงไก่ คุณคิมไม่อยู่น้องเอ็มไม่อยู่แล้ว แอบไปขโมยมากินชิมดูว่ามันอร่อยแค่ไหนคิดถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะหอมมากมะเขือม่วงเนี่ยทำยากกับน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลสุดยอดจริงๆยำซีฟู้ดมีปูโอ้ยเป็นตอนๆเลยอ่ะอย่าบอกใครแอบขโมยเขากินนี่อร่อยมาก